19 19 19 ở trong bếp in the kitchen ในห้องครัว ในห้องครัว Bạn có một bộ bếp mới à? Do you have a new kitchen? คุณมีห้องครัวใช่ไหมครับ คุณมีห้องครัวใหม่ใช่ไหมคะ Hôm nay bạn muốn nấu món gì? What do you want to cook today? วันนี้คุณอยากจะทำอาหารอะไรครับ วันนี้คุณอยากจะทำอาหารอะไรคะ Bạn nấu bằng điện hay bằng ga? Do you cook on an electric or a gas stove? คุณใช้ไฟฟ้าหรือแก๊สทำอาหาร คุณใช้ไฟฟ้าหรือแก๊สทำอาหาร Có cần tôi thái hành tây không? Shall I cut the onions? ผมควรจะหั่นหัวหอมดีไหมครับ ดิฉันควรจะหั่นหัวหอมดีไหมคะ Có cần tôi gọt khoai tây không? Shall I peel the potatoes? ผมควรจะปอกมันฝรั่งดีไหมครับ ดิฉันควรจะปอกมันฝรั่งดีไหมคะ Có cần tôi rửa rau không? Shall I rinse the lettuce? ผมควรจะล้างผักกาดหอมดีไหมครับ ดิฉันควรจะล้างผักกาดหอมดีไหมคะ Cốc chén đâu rồi? Where are the glasses? แก้วน้ำอยู่ที่ไหน แก้วน้ำอยู่ที่ไหน Bát đĩa ở đâu? Where are the dishes? จานชามอยู่ที่ไหน จานชามอยู่ที่ไหน Thìa dĩa ở đâu? Where is the silverware? ช้อนส้อมและมีดอยู่ที่ไหน ช้อนส้อมและมีดอยู่ที่ไหน Bạn có đồ mở hộp không? Do you have a can opener? คุณมีที่เปิดกระป๋องไหมครับ คุณมีที่เปิดกระป๋องไหมคะ Bạn có đồ mở chai không? Do you have a bottle opener? คุณมีที่เปิดขวดไหมครับ คุณมีที่เปิดขวดไหมคะ Bạn có đồ mở nút bấc không? Do you have a corkscrew? คุณมีที่ดึงจุกก๊อกไหมครับ คุณมีที่ดึงจุกก๊อกไหมคะ Bạn nấu súp ở trong nồi này à? Are you cooking the soup in this pot? คุณกำลังต้มซุปในหม้อใบนี้ใช่ไหมครับ คุณกำลังต้มซุปในหม้อใบนี้ใช่ไหมคะ Bạn rán cá ở trong chảo này à? Are you frying the fish in this pan? คุณกำลังทอดปลาในกระทะใบนี้ใช่ไหมครับ คุณกำลังทอดปลาในกระทะใบนี้ใช่ไหมคะ Bạn nướng rau ở trên lò này à? Are you grilling the vegetables on this grill? คุณกำลังย่างผักบนเตาย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณกำลังย่างผักบนเตาย่างนี้ใช่ไหมคะ
Tôi dọn bàn ăn. I am setting the table. ผมกำลังตั้งโต๊ะ ดิฉันกำลังตั้งโต๊ะ Đây là những con dao, dĩa và thìa. Here are the knives, the forks, and the spoons. นี่คือมีดส้อมและช้อน นี่คือมีดส้อมและช้อน Đây là những cái cốc, đĩa và khăn ăn. Here are the glasses, the plates, and the napkins. นี่คือแก้วน้ำจานและกระดาษเช็ดปาก นี่คือแก้วน้ำจานและกระดาษเช็ดปาก